Love it, Tiwapon. Thank you so much. Malarit and daughter, hello. I see you in my screen in the car. I see everybody. I've scrolled. I've been swiping and swiping and swiping. I have seen every single person, and I've seen your name. Okay, I've seen your little square on my screen because the number one rule is people are the most important. So I just want you to imagine I went around and shake everybody's hand. Okay, on Zoom ครับ today. ก็ยินดีต้อนรับผมกวาดสายตาเห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับเห็นหน้าคนทุกคนแล้วก็กฎของผมข้อที่หนึ่งก็คือว่าทุกคนสำคัญเพราะฉะนั้นผมขอฝากส่งจับมือกับทุกคนในห้องนี้ด้วยนะครับ So I'm so excited to be with you as we train for the next 6 hours. โอเคผมตื่นเต้นมากที่จะได้มีการบรรยายกับทุกคนวันนี้6 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ Some of you are like 6 hours. บางคนก็เกาหัวเลยครับมันจะ6 ชั่วโมงได้ยังไงเนี่ย Some of you are just like, yeah, let's do it. Yeah, 6 hours. มีบางคนบอกว่าเอาเลยเซตเอาเลย6 ชั่วโมงสู้ได้ Man, I feel honored and I'm going to give you everything I have today to help you go from here to here. This is I'm wearing this sweatband today because we are going to do Life Vantage CEO business workout. It's workout time. ครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้อยู่กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรู้และผมมีอยู่ในหัวของผมเนี่ยให้กับทุกคนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเติบโตจากระดับนี้ไปถึงอีกระดับหนึ่งนะครับวันนี้ผมใส่headband ของผมนะครับเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้จะเป็นการออกกำลังกายกับ CEO นะครับ You know, building your business is like going to the gym. It's like exercising. It's like working out. ครับการสร้างธุรกิจ Life Vantage เนี่ยนะครับเหมือนกับการออกไปยิมนะครับลงยิมเพื่อที่จะไปออกกำลังกายกัน Because it involves a lot of energy. เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพลังงานอย่างมากมายเลยทีเดียว Building your business and working out require you to exercise muscles that are hard to move. การสร้างธุรกิจและการออกกำลังกายเนี่ยจะเหมือนกันก็คือการที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยซึ่งมันยากที่จะเคลื่อนไหวเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหว Building your business and working out cause you to sweat and to sometimes be exhausted, just so tired from doing the work. ครับการสร้างธุรกิจกับการออกกำลังกายเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณมีเหงื่อออกเต็มตัวแล้วก็เหนื่อยมากที่สุด But as you do that workout, as you work hard to build your business, it is hard. It's work. You get tired, but you also get stronger. You get the reward. ครับในขณะที่เราสร้างธุรกิจหรือเราออกกำลังกายเนี่ยนะครับมันยากก็จริงแต่ว่ามันคือการทำงานที่จะทำให้คุณได้เหงื่อแล้วก็มันทำให้คุณแข็งแรงแล้วก็เติบโตในธุรกิจ This morning I was doing a work session. It was a work session and mentoring session from at 10 a.m. this morning, and I was working. I had a whole screen, a whole Zoom room full of people, and we were just working. We were calling, we were texting, we were sending links. It was like we were doing all these meetings for 1 hour straight, and it was like boom, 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 for 1 hour straight, no resting, no breathing. ครับเมื่อเช้านี้ตั้งแต่10 โมงเช้าผมได้เริ่มต้นทำงานกับทีมงาน
ทั้งการให้คำปรึกษานะครับการส่งข้อความต่างๆส่งลิงก์ต่างๆนะครับทำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ1 ชั่วโมงเหมือนกับไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับทำต่อเนื่องตลอดเวลา And at the end of that hour, I was exhausted. I was tired. ครับหลังจากจบ1 ชั่วโมงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยหมดแรงเลยครับ I want you to imagine this. I was on my phone and I was directing, I was teaching and showing my team how to build the business. ครับลองจินตนาการว่าผมอยู่ในกับโทรศัพท์มือถือในขณะที่กำลังบอกทีมงานว่าให้ส่งข้อความยังไงให้ทำงานยังไง And I was texting a lot of new people, brand new people about the business. Hey, do you want to learn? Hey, do you want to learn? Hey, do you want to talk business? Boom, boom, boom. ครับผมส่งข้อความไปหาคนใหม่ๆว่าคุณอยากเรียนรู้ไหมคุณอยากสร้างธุรกิจไหมส่งไปเรื่อยๆครับบูมบูมบูมเลยนะครับ Then the next exercise, like that's a jumping jack, right? That's a jumping jack. นะครับเหมือนกับเรากระโดดตบอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเวลาเราออกกำลังกาย And then the next exercise, kind of like maybe dumbbells, I had to follow up with a whole bunch of people. So I pulled out my phone and I opened up my app and I had to follow up with this person and I had to follow up with Keith and I had to follow up with David and I had to follow up with Mike and I had to follow up with Sally and then I had to send them a video and send them a video and send them a link to join my Zoom later tomorrow. I mean, it was just like boom, boom, boom. It was just like exercising. ครับผมหลังจากเสร็จอันแรกนะครับก็ต่อด้วยการยกน้ำหนักนะครับต่อเนื่องเลยนะครับส่งข้อความนะครับให้กับเพื่อนหลายๆคนพีทบ้างไมค์บ้างเดวิดบ้างนะครับแล้วก็ส่งวิดีโอให้เขานะครับส่งลิงก์ให้เขาเพื่อที่จะให้เขาประชุมต่อเนื่องในวันถัดไปอีกนะครับ Then we moved on to the next exercise. And the next exercise was working social media. So I pulled out my phone and I had to get on Facebook and I had to send messages to people to say happy birthday. So I sent a whole bunch of happy birthday messages. And then I had to get on my phone to reply to people who've been following me on Facebook and liking and loving and commenting on my posts. So then I had to get back to those people. And that was just like exercising. ครับแล้วก็เสร็จกิจกรรมหนึ่งก็ไปอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับเช่น Facebook บ้างMessenger บ้างนะครับตอบว่าคนนี้สวัสดีวันเกิดนะครับแล้วก็ไปตอบในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์อะไรที่เพื่อนๆส่งมาเหมือนกับการออกกำลังกายเลยครับ Then the next exercise, different muscles. I had to write down names of people in my organization that I was going to call today to help mentor them, to help them progress, to help them build their business. And I did that. That's what I did that entire hour. And it was exhausting. ครับแล้วก็เสร็จกิจกรรมออกกำลังกายอันนึงเราก็ทำอันอื่นต่อไปนะครับอย่างเช่นเขียนชื่อนะครับโทรหาแล้วก็บอกเขาว่าจะทำยังไงต่อไปอีกนะครับเหมือนกับการออกกำลังกายนั่นเองครับ That's what building this business is like. If you aren't tired from building your network marketing business, if you don't get tired sometimes, right? It probably means you're not working hard enough. ครับถ้าการทำธุรกิจของคุณนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการออกกำลังกายแล้วคุณรู้สึกยังไม่เด็ดเหนื่อยมากพอแสดงว่าคุณยังทำงานหนักไม่พอครับ In fact, when we talk about building muscles, right? Building muscles. ครับในความเป็นจริงแล้ว In เมื่อเรา order พู to ดถึง build your muscles. ในพูด Go ahead, ถึ Dr. งเรื่อง Seth. ของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อ In order to go from small muscles to big muscles, you work hard. You know, you go to work out, and what you actually do, you break those muscles. You actually break the muscle fibers
because you're working so hard and it hurts. But then the muscles come back and they grow together even bigger and even stronger than before you worked out. ครับการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะจริงๆแล้วก็คือการที่มันจะกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงแล้วก็เติบโตได้เนี่ยนะครับคุณต้องทำลายกล้ามเนื้อเดิมซึ่งเป็นเส้นใยเนี่ยนะครับคุณจะรู้สึกเจ็บปวดและหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มสร้างกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมาซึ่งใหญ่กว่าเดิมและก็แข็งแรงกว่าเดิมด้วย If you only do little exercise, you never grow big muscle. แล้วถ้าเกิดคุณออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยนะครับคุณจะไม่มีทางที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้เติบโตได้เลย It's like this. Like I've got this right here. I got weights right here, right? Dr. Sunny, get your weights. เหมือนกับผมมีน้ำหนักเนี่ยนะครับกำลังออกกำลังกายเดี๋ยวเขาบอกให้ผมใช้อันนี้แล้วกันครับโอเค that's my weight. Doctor, how can you translate if you're not lifting the weight? อ๋อถ้าเกิดไม่ยกน้ำหนักแล้วจะแปลได้ยังไงดร. Sandy? So if you just do simple exercise, if your exercise so easy, like 1 and 2 and 3 and 4 and 5, if it's so easy to do, you don't build muscle. ครับถ้าเกิดคุณทำอะไรง่ายๆนะครับเช่นยกน้ำหนักที่น้อยๆเนี่ยแล้วคุณจะเติบโตคุณจะสร้างกล้ามเนื้อใหญ่ได้ยังไง But if it's really hard, like if it pushes you to your max, and if you try to do it and you can't, and then you go to do it again and you can't, and you just push your body to the max until your body fails. That's what helps you to be successful. That's what grows your muscles. ครับการที่คุณยกน้ำหนักที่มันยากนะครับจนทั้งถึงจุดสูงสุดที่คุณจะรับได้คุณจะพยายามอย่างหนักแม้ว่าอาจจะทำไม่ได้ในครั้งแรกๆแต่ในที่สุดคุณทำได้นะครับคุณกดดันตัวเองนะครับแล้วก็คุณล้มเหลวและในที่สุดคุณทำได้เนี่ยเหงื่อผมออกมากๆเลยนะครับตอนนี้ The same with your business. You have to push yourself. You have to push your business to the levels that you feel like I can't do it anymore, or I'm not good at this, right? We're going to be talking about this. You can't just stay where it's easy. You have to go where it's hard, where maybe it's too hard, right? Where maybe, you have to go until you fail. That's how you build big business muscles. ครับเหมือนธุรกิจเลยนะครับคุณจะต้องผลักดันตัวเองไปถึงระดับที่คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้คุณรู้สึกว่าฉันนี่แย่มากฉันไม่เก่งเลยนะครับความง่ายเนี่ยไม่สามารถทำให้คุณทำอะไรได้แต่คุณต้องผลักดันให้รู้สึกว่ามันยากเกินไปคุณล้มเหลวแล้วนั่นแหละครับคือการทำธุรกิจหรือการสร้างกล้ามเนื้อในธุรกิจ Today, I want to help to coach you to go to those higher levels. ครับวันนี้ผมจะช่วยนะครับเป็นโค้ชให้คุณเพื่อทำให้คุณเนี่ยก้าวไปถึงระดับที่สูงกว่าเดิมที่คุณเคยทำได้ I want to push you and invite you to push yourselves to do the things that you aren't good at. ครับวันนี้ผมจะช่วยผลักดันคุณให้ไปถึงระดับสูงขึ้นและคุณต้องผลักดันตัวคุณที่คุณไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน I want to challenge you. ผมอยากท้าทายคุณทุกคนเลยนะครับ I got challenged this week by a mentor of mine. จริงๆแล้วผมเนี่ยถูกท้าทายคนที่ให้คำปรึกษา
ผมในสัปดาห์นี้ครับ He asked me a question and it rocked my world. It was hard. ครับเขาถามคำถามผมและคำถามนั้นเนี่ยทำให้ผมสั่นไปทั้งตัวนะครับและมันเป็นคำถามที่ยากมากเลย He asked me a question in front of thousands of people online, and I needed to answer this question truthfully in front of people inside our company, inside of my team, and outside of my team. That really pushed my limit. ครับคำถามที่เขาถามผมเนี่ยนะครับถามต่อหน้าคนนับเป็นพันๆคนเลยแล้วผมต้องตอบด้วยความเป็นจริงด้วยความจริงใจนะครับกับกลุ่มคนที่อยู่ในบริษัทของเราอยู่ในทีมของผมเองและอยู่นอกทีมของผมเองด้วย Here's the question he asked me. และนี่คือคำถามที่เขาถามผมครับ If you were paying money to you for the work, in other words, if you are the boss of you, right? If you were the boss of you, how much money would you pay you for the work you did to build your Life Vantage business last month? ครับคำถามที่เขาถามผมก็คือว่าถ้าคุณเนี่ยจะได้รับการจ่ายเงินโดยที่คุณเนี่ยเป็นคนจ่ายหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณเป็นเจ้านายตัวคุณเองเนี่ยคุณจะจ่ายเงินให้กับงานที่คุณทำเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ Do you understand the question? ทุกท่านเข้าใจคำถามไหมครับ I thought about this. ผมก็มาทบทวนคำถามนั้นครับ I'm a Master Pro 10. ผมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ Master Pro 10 I get paid pretty well. โอ้เขาจ่ายเงินให้ผมไม่น้อยเลยทีเดียว For what I did in the past. แต่ที่จ่ายเงินเนี่ยก็คือจ่ายในงานที่ผมทำในอดีตที่ผ่านมาหลายๆปีครับ But the question was, how hard am I working right now? And how much money am I really worth? How good of a job, how much of a leader am I being right now? ครับแต่คำถามที่ถามเนี่ยนะครับก็คือถามว่าตอนนี้เนี่ยคุณทำงานหนักแค่ไหนนะครับคุณมีค่าสำหรับตัวคุณเองในปัจจุบันเนี้ยเท่าไหร่ And I had to answer that. And so I had to type my answer in to all these people who know Seth Mulder. How hard is Seth Mulder working right now? ครับผมต้องพิมพ์คำถามเนี่ยตอบเป็นข้อความนะครับว่าคนที่รู้จักผมเนี่ยเซธ มัลเดอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าผมเนี่ยทำงานหนักแค่ไหน Number one, I told the truth. I answered truthfully. ครับข้อที่หนึ่งต้องจำไว้ว่าผมจะต้องตอบด้วยความเป็นจริงด้วยความเป็นสัตย์จริงเท่านั้น If you want to be a leader, number one, tell the truth. ถ้าคุณต้องการเป็นผู้นำคุณจะต้องพูดความจริงเท่านั้นครับ When it's hard to tell the truth, tell the truth. ครับเมื่อมันเป็นความยากลำบากเหลือเกินที่จะบอกความจริงก็ให้บอกความจริงไปครับ When it might be embarrassing for you as a leader, tell the truth. เมื่อมันรู้สึกว่าบอกความจริงแล้วเนี่ยมันน่าอับอายขายหน้านะครับให้บอกความจริงครับ When it means that you did something wrong and you made a mistake, tell the truth. และการบอกความจริงเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณบอกว่าคุณทำผิดพลาดคุณก็ต้องบอกความจริงครับ
your people, your team family, your distributors, your customers, your competitors will respect you, not because you are perfect, but because you have integrity. ครับคนในทีมของคุณคนในครอบครัวของคุณลูกค้าของคุณนักธุรกิจของคุณคู่แข่งของคุณจะนับถือคุณก็ต่อเมื่อคุณเป็นคนซื่อตรงครับ So I told the truth. แล้วนั่นคือทำให้ผมต้องบอกความจริงแล้วครับ I said, I'm probably worth $500 last month. คำตอบของผมก็คือว่าผมอาจจะมีค่าในเดือนที่แล้วที่ผมทำงานเพียง$500สหรัฐอเมริกาครับ Now, I want you to understand, I'm working right now. ผมอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆผมทำงานนะครับเดือนนี้ผมทำงาน Last month, the month of October, and this year, I've done more mentoring sessions than I've ever done in my entire career. I'm doing more daily recruiting than I've done in years, but I know my potential. And so I realized when he asked me that question that my potential is here, and I'm working right here. ครับเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนตุลาคมปีนี้เนี่ยผมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือทีมงานเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาชีพผมเลยทีเดียวผมสปอนเซอร์จำนวนมากนะครับแต่ทราบไหมครับว่าจริงๆคำถามเนี่ยเขาอยากจะถามว่าผมรู้จักศักยภาพผมแค่ไหนนะครับเขาอยากให้ผมรู้ว่าศักยภาพผมแค่นี้แต่ผมใช้มันเพียงเท่านี้เองครับ I want to give you the 3-ingredient recipe to be a successful CEO. 3 ingredients to be a successful CEO. ครับผมอยากจะให้ส่วนประกอบ3อย่างนะครับที่จะเป็นองค์ประกอบให้คุณประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าของธุรกิจ Number 1. ข้อที่1 All right, thank you. I want to thank everybody. That is the end of my training tonight. I will get you the answers next month when I come back. Appreciate it. ครับแค่นั้นครับผมจบแค่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาฟังการบรรยายของผม Okay, just kidding. ล้อเล่นนะครับ โอเค Number 1. ข้อที่1 Hungry. You must be hungry. ครับคุณต้องมีความกระหายนะครับมีความหิวกระหายในตัวเอง Tell you a story. When I was about 17 years old, I got together with people from my church, and we went and did an extreme camping trip. ครับผมอยากจะเล่าเรื่องส่วนตัวของผมนะครับตอนที่อายุ17 ปีเนี่ยผมได้ไปกับคนเพื่อนๆที่ในโบสถ์เพื่อที่จะไปเข้าแคมป์ด้วยกันนะครับเป็นแคมป์ที่โหดมากครับ And on this extreme camping trip, although it was 1991, this extreme camping trip, we were going to pretend that it was 1851. So 140 years ago, we were going to do an old time camping. Okay. So we wore old time clothes. Okay. When we had to do old time transportation. We only had 2 things. We could walk, and we also had a little wagon, like a push wagon made out of wood, no horses. We were the horses. We actually had to push
our wagon with all of our gear in it. ครับผมจำได้ว่าปีนั้นก็คือปี 1991 นะครับแล้วก็ที่บอกว่าแคมป์เนี่ยมันโหดมากเพราะว่าเราจะจำลองเหตุการณ์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในปี 1851 หรือเมื่อ140 ปีที่แล้วนะครับเราจะทำทุกอย่างให้เหมือนตอนนั้นเลยนะครับเป็นช่วงเวลาเก่าๆเราใส่เสื้อผ้าเก่าๆเราเดินทางแบบเดิมๆนะครับคำว่าเดินทางแบบเดิมๆก็คือเราเดินแล้วก็มีรถนะครับแต่เป็นรถม้าแต่ไม่มีม้าให้นะครับเราต้องทำตัวเป็นม้าเพื่อที่จะคอยเข็นรถม้าที่มีสัมภาระเต็มลำรถเลยนะครับ So we took a bus, but the bus dropped us off in the mountains on an old dirt road, and they said goodbye. And we had to push our gear all the way through this mountain road. ครับเรานั่งรถบัสนะครับประจำทางเนี่ยไปถึงที่ภูเขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาถึงถนนลูกรังเก่าๆรถบัสก็จากเราไปเราก็กล่าวอำลานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเข็นรถนะครับที่มีสัมภาระของเราเนี่ยขึ้นไปบนเขาครับ And as we started out, it was fun, right? It was fun. We were up in the mountains. We were pushing our little, they call them a hand cart with all of our gear. We were laughing with our friends and joking and playing, but we kept going hour after hour after hour. And the sun moved from the middle of the sky to the other side of the sky to almost going down. And we just kept on walking and walking and walking and pushing. And something in my stomach started to growl. It started to talk to me. ครับตอนที่เราเริ่มต้นนะครับมันก็เหมือนสนุกนะครับเราเข็นรถกันหัวเราะเล่าเรื่องสนุกสนานนะครับมีเสียงหัวเราะกันชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่านะครับจากดวงอาทิตย์ที่เริ่มคล้อยต่ำลงไปเรื่อยๆเราเดินทางเราเข็นรถนะครับเราเดินต่อในขณะที่ค่ำลงเนี่ยท้องผมเริ่มร้องแล้วครับท้องเริ่มคุยกับตัวผมเองละ You see, at home, if I'm hungry, I just go to the kitchen and I get some food. But there was no kitchen. ครับถ้าอยู่ที่บ้านนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมหิวเนี่ยก็แค่เดินเข้าไปในครัวแต่ระหว่างการเดินทางนี้ไม่มีครัวให้เราครับ And it was dinner time, but they weren't giving any dinner. We just kept on walking and walking and walking and walking. ครับถึงเวลาอาหารค่ำแต่เขาไม่มีอาหารค่ำอะไรให้เราเลยนะครับได้แต่เดินต่อไปเดินต่อไปแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับ And the sun started to go down. And I started saying to myself and saying to my friends, when are we going to eat? I'm hungry. ครับแล้วก็ดวงอาทิตย์ก็พลบค่ำพอดีผมก็พูดกับตัวเองนะครับแล้วก็พูดกับเพื่อนๆว่าโอ้ยหิวแล้ว And I started to see these little ants on the ground walking around. And I started thinking, I'm so hungry, maybe I should eat those ants. ครับผมก็เหลือบไปเห็นมดนะครับที่มันเดินตามพื้นนะครับแล้วคิดอยู่ในใจตัวเองว่าแหมมันหิวจังเลยอยากจะกินมดตัวนี้จัง And now there was no more sun in the sky. And it started to get dark. But our leaders said, keep going. We're not done. And it wasn't just flat, folks. We had to go up hills, down hills, up hills. It was hard work. And my stomach was hungry. There was no food. Not at 7 o'clock. Not at 8 o'clock. Not at 9 o'clock. Not at 10 o'clock at night. We have been walking hour after hour after hour
but there was no food for us. ครับตอนนี้นะครับที่เล่าถึงเนี่ยก็คือดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันมืดเราก็ยังต้องเดินต่อไปหัวหน้าทีมเราบอกว่าเดินต่อไปการเดินเนี่ยไม่ใช่เดินลงอย่างเดียวนะมีทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับตอนนี้กระเพาะท้องผมเนี่ยเริ่มร้องนะครับเพราะว่าไม่ได้ทานอาหารเลยทุ่มหนึ่งก็ยังไม่ได้ทาน2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มเราต้องเดินต่อเนื่องไปเรื่อยYou see, this wasn't modern day camping. This was old time extreme camping. And our leaders wanted us to understand what it was like to work hard and be hungry. ครับการเข้าแคมป์โหดครั้งนี้นะครับมันเป็นการเข้าแคมป์ที่หัวหน้าเราเนี่ยต้องการให้เราเข้าใจว่าการทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็หิวเนี่ยเป็นยังไง I don't know how late it was because I didn't have a watch, but it was 11 or midnight or maybe 1 o'clock in the morning before we finally, exhausted, rolled our wagons into our camp spot for the night. And I just remember thinking how exhausted I was and how hungry I was. ครับผมเดาไม่ถูกเลยนะครับว่าตอนนั้นมันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเพราะว่าไม่มีนาฬิกาแต่ก็เดาได้ว่าน่าจะประมาณ5 ทุ่มหรืออาจจะเที่ยงคืนหรืออาจจะตี 1นะครับจนกระทั่งที่เราถึงจุดที่เราตั้งแคมป์ผมรู้สึกว่าผมหมดแรงนะครับแล้วก็หิวมากๆเลยทีเดียว I was expecting to pull into that camp and get to eat this magnificent, delicious meal, turkey and chicken and beef and potatoes and somtam and all kinds of good food. ครับผมก็หวังว่าพอไปถึงจุดที่เราตั้งแคมป์แล้วเนี่ยผมจะได้พบกับอาหารอร่อยนะครับทั้งไก่งวงนะครับไก่เนื้อส้มตำอย่างเงี้ยนะครับก็หวังว่าจะมีอาหารอร่อยให้ทาน And I remember them saying, "All right, it's dinner time." Oh, yes, I'm so excited. ครับก็จำได้ว่านะครับเขาบอกว่าอ้าวถึงเวลาทานอาหารค่ำแล้วโอ้ผมตื่นเต้นมากเลยที่มันถึงเวลาที่จะทานอาหารค่ำครับ They brought me a little cup. And this little cup had just liquid in it. And it was beef soup with nothing else, just the liquid. It was beef broth, just like this much, like a half a cup. ครับก็นะครับสิ่งที่เขานำมาให้ก็คือถ้วยนะครับ1 ถ้วยที่มีแต่น้ำซุปนะเป็นซุปเนื้อเนี่ยข้างในไม่มีอะไรมีแต่น้ำเหลวๆเท่านั้นนะครับแล้วก็มีอยู่ครึ่งถ้วยเท่านั้นเอง And they brought me 2 small little pieces of sweet cracker. แล้วก็มีแครกเกอร์มีขนมปังแครกเกอร์เนี่ยมีอีก2 ชิ้นที่แถมมาด้วย That was it. แล้วนั่นคือทั้งหมดของอาหารค่ำครับที่เรียกว่าดินเนอร์เนี่ยครับ And I can remember how incredibly delicious that tiny little cup of broth was. I was so grateful for it. But even though I was grateful, I just wolfed those down. And what do you think about my hunger? I went to bed hungry. I was not satisfied. ครับผมจำได้ว่าอาหารมื้อนั้นเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าขอบคุณอาหารมื้อนั้นมากแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเข้านอนผมยังเข้านอนพร้อมกับความหิวนะครับ The number one ingredient that you must be
every single day to be a successful CEO is that you must be hungry. Every day you are hungry. ครับนั่นคือองค์ประกอบส่วนที่หนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จในการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือ CEO ทุกวันคุณจะต้องมีความหิวกระหายในตัวเอง I don't mean hungry in your stomach. I don't mean hungry for somtam. ครับผมไม่ได้หมายถึงความหิวที่อยู่ในท้องของคุณนะครับไม่ได้ความหิวที่อยากกินส้มตำครับ I mean, you are hungry in your soul. You are hungry in your heart. You are hungry for growth. You are hungry for change. You are hungry for money, for finance. You are hungry for success. You are hungry for the game and the challenge. You are not satisfied with where you are right now. ครับความหมายของผมก็คือความหิวนะครับที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของคุณในจิตใจของคุณที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงการเงินนะครับความสำเร็จความท้าทายที่คุณไม่พอใจในปัจจุบันนี้ When you are hungry for success in your LifeVantage business, it will cause you to not be able to sleep at night. ครับเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณหิวกระหายในความสำเร็จใน LifeVantage เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถนอนลงได้นะครับ You will be hungry in the daytime, daydreaming about the success that you want to create. ครับคุณมีความหิวกระหายจนกระทั่งคุณฝันกลางวันที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ LifeVantage ให้ได้ You will be hungry so that you are obsessed almost every day, almost every hour. You will be thinking about your business, about your group, about your team, about your recruiting. It will never leave you because you won't be satisfied. ครับคุณจะหิวกระหายจนกระทั่งรู้สึกอยู่ตลอดเวลาทั้งวันนะครับเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเกี่ยวกับทีมงานของคุณเกี่ยวกับกลุ่มของคุณเกี่ยวกับการแนะนำคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในองค์กรของคุณ Okay, so I want to ask you, how hungry are you? How bad do you want this? ทีนี้จะเป็นคำถามที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆในห้องนี้นะครับว่าคุณเนี่ยหิวกระหายแค่ไหนนะอยากประสบความสำเร็จแค่ไหนครับ Are you like me when I did that extreme camping and I just worked and worked and worked and walked and pushed hour after hour after hour and I wanted that food so much that that's all I could think about. If you want to be damn hungry. Who said damn hungry? คุณเป็นเหมือนผมตอนนั้นไหมครับตอนที่ผมเนี่ยโหเข็นรถนะครับเดินเป็นชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่านะครับแล้วก็เฝ้าแต่นึกถึงอาหารมื้อนั้นคุณเป็นเหมือนผมไหมครับ That was North right there. He said he's damn hungry. I love that. I love that. คุณน้อยบอกว่าโอ้หิว I'm going to หิว invite โค you. ตรเลยโอเค I want you to rate yourself. How hungry are you? 0 is not hungry. 100 is I am 100% hungry and willing to do whatever it takes. I will not rest. So where are you from between 0 and 100? Drop that number in the chat box. And again, remember, tell the truth. Don't tell me that you're 100 if you haven't been doing the business hard, okay? It's okay. Just tell the truth.
There are days that I'm not 100, and those are the days that I don't work hard because it's simple. But I want to know, what is your number? Go ahead and drop it in the chat box. ถ้าผมอยากจะให้ทุกคนนะครับพิมพ์ข้อความในแชทนะครับว่าคุณหิวแค่ไหนถ้า0แต่ว่าไม่หิวเลยนะครับแล้ว100เนี่ยคือหิวมากๆนะครับคุณจะทำทุกอย่างโดยที่ไม่หยุดพักเลยนะครับผมอยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยพูดความจริงครับต้องพูดความจริงนะครับว่าความจริงของคุณเนี่ยคุณหิวแค่ไหนพิมพ์ได้เลยครับในแชทนะครับพิมพ์ใส่ลงมาได้เลยครับ Okay, because there are times that I'm 100%, I'm 100 hungry, right? And nothing stops me from doing my business. There are days, or there are times, sometimes during a day, where I'm low. Maybe I'm 50, right? Maybe I'm 60. You know, there are times maybe I'm depressed and maybe I don't feel it that day. So I put in my thing. I'm about 87. I'm about 87. Okay. Go ahead, Dr. Sunny. ครับก็มีบางวันนะครับที่ผมเนี่ยไม่อยากทำอะไรเลยนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยอาจจะมีคะแนนอาจจะเป็น50อาจจะเป็น60แต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณ87ครับคะแนนผม You don't have to be perfect. I just said you need to be hungry. So I'm going to say, if you're over 70 consistently, day after day after day after day, 70 can push you to building a really successful business. 90 plus can take you to master level, like Master Pro 10 in a few years. Okay. It's hard to stay hungry 100% every day, but you got to stay high. ครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าคุณจะต้องเป็น100ทุกวันและไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องสมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าเราต้องพูดความจริงถ้าเมื่อไหร่คุณมี70%ขึ้นไปนะครับโดยสม่ำเสมอเนี่ยมันจะช่วยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็น90บวกนะครับตลอดเวลาเลยเนี่ยมันจะทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นโปร10หรือมาสเตอร์โปร10ขึ้นไปนะครับคงเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนเนี่ยจะเป็น100ทุกวันครับ So I'm looking at the chat box. I'm seeing 100, 110, 100, 100, never give up, 100, 100, 50, 100, 99, 100, 67, 50, 73 sometimes, 75, 80, 50% plus. Those are some good numbers. Okay. ครับผมดูในแชทที่หลายๆท่านพิมพ์เข้ามานะครับเป็น100บ้างเป็น90บ้างเป็น10บ้างเป็น99บ้างแต่ว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่กำลังดีเลยทีเดียว Number 1, be hungry. Number 2. ครับข้อที่1ก็คือให้คุณหิวกระหายตลอดเวลาข้อที่2ต่อไปเลยนะครับ You have to be humble. คุณจะต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวนะครับ What I mean is, you have to be coachable. You have to be coachable. คุณจะต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวจริงๆก็หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนที่สอนได้หรือถูกสอนได้นั่นเอง Years ago, you know that in 2020, Kobe Bryant died, right? Do you know who Kobe Bryant is? ครับในปี2020เนี่ยเป็นปีที่โคบีไบรอันเสียชีวิตในที่นี้คงรู้จักโคบีไบรอันกันนะครับเป็นนักกีฬาบาสเกตบอล Kobe Bryant played for the Los Angeles Lakers. He was an MVP. He was a finals MVP, I believe. He was an NBA champion multiple times. And at the time he was playing, some believed he was the number 1 player in the world at that time. He was a really good basketball player. ครับโคบีไบรอันเนี่ยเป็นนักกีฬาเล่นในทีมของ LA Lakers นะครับเข
เขาเป็นนักกีฬาที่เป็น MVP นักกีฬาที่ดีเด่นนะหลายๆสมัยด้วยกันแล้วก็ครองแชมป์ NBA ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลายๆฤดูกาลและจริงๆต้องบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยทีเดียว But in order to be the best, Kobe couldn't do it by himself. He had to have people that coached him, that trained him, that taught him. ในการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแบบนี้นะครับเขาไม่สามารถทำมันขึ้นมาด้วยตัวเองได้เขาจำเป็นจะต้องมีโค้ชหรือผู้ฝึกสอนของเขาเพื่อสอน Those coaches were not as good at players as Kobe Bryant, but they could train him in certain aspects, in certain exercises to help him be the best that he could be. If Kobe Bryant wasn't coachable, Kobe Bryant would not have been on the team. ครับต้องบอกว่าโค้ชเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเท่ากับโคบีไบรอันแต่เขาจะสอนในมุมมองในส่วนที่ทำให้โคบีไบรอันเนี่ยเก่งที่สุดนะครับถ้าหากโคบีไบรอันเขาไม่สามารถเป็นคนที่ฝึกสอนได้นะครับเขาก็จะไม่ถึงจุดที่ประสบความสำเร็จ When I first started network marketing, my upline above me, not my sponsor, but my upline, the superstar upline was a woman, a stay-at-home single mom with 4 kids at home. ครับตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจเครือข่ายในครั้งแรกนะครับคนที่สอนผมเนี่ยก็คือเป็นอัพไลน์นะครับแต่ไม่ใช่อัพไลน์ติดตัวนะครับเป็นอัพไลน์ที่ตัดขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับจนทั้งสูงที่สุดเนี่ยเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับมีลูก4 คนด้วยกัน And I was a brand new distributor. ตอนนั้นผมเป็นคนใหม่เอี่ยมเลยนะครับ Now, she had never really spent a lot of time internationally. ครับเธอไม่ได้เป็นคนที่เคยสัมผัสในต่างประเทศเลย Now, me, on the other hand, I had lived out of the country, so I had experience in the world that she didn't have. ครับต้องบอกว่าผมเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะครับซึ่งอัพไลน์ผมเนี่ยไม่เคยออกนอกประเทศ I spoke a foreign language. She didn't speak a foreign language. ผมพูดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนี่ยได้แต่อัพไลน์ผมพูดไม่ได้ครับ I had gone to college and I was a successful college graduate. She had never graduated from college or even went to college. ในขณะที่ผมเนี่ยเรียนจบมหาวิทยาลัยแต่อัพไลน์ผมไม่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย Now, what do you think? What do you think would have happened if I said in my mind? คุณคิดยังไงนะ What ครับ can she teach me? คุณจะคิดยังไงครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมคิดในหัวของผมยังไงว่าผู้หญิงคนนี้สอนอะไรผมได้ในขณะที่ผมเนี่ยรู้มากกว่าผู้หญิงคนนี้อีก It would have been disastrous. Disastrous. Big time failure. ครับมันอาจจะเป็นความล้มเหลวที่อันตรายที่สุดของผมก็ได้ผมไม่อยากนึกเลย She had experience in network marketing that I did not have. I needed what she had, and so when she spoke, I listened. ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เธอมีก็คือเธอมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายซึ่งผมไม่มี
แต่ผมเนี่ยต้องการสิ่งนั้น Just จา to ก get ผู้หญิงคนนี้ ก็คือ 8 o'clock. ความสำเร็จและก็ประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่าย Pull up a chair if you want. So when she spoke, I did. I took action. ครับเมื่ออัพไลน์ผมเนี่ยพูดนะครับ ผมรับฟังเต็มที่ Now I want to tell you, early on in my network marketing, when I was brand new, I was having problems recruiting. I was not succeeding recruiting. I was really struggling. ครับผมอยากจะบอกว่าในตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ผมมีปัญหาอย่างมากนะครับ ในการแนะนำคนใหม่ในการสปอนเซอร์คนเข้ามาร่วมธุรกิจ I was thinking about maybe quitting. สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้นนะครับ ผมคิดถึงว่าเลิกดีไหม So she mentored me and she taught me some things and then she challenged me to take action. ครับอัพไลน์ผมเนี่ยได้ให้คำปรึกษาผมได้สอนผมและที่สิ่งสำคัญก็คือเธอได้ท้าทายผมด้วยครับ I did not want to do what she challenged me to do. ผมไม่อยากจะทำในสิ่งที่เธอได้ท้าทายให้ผมทำครับ She challenged me to do more action in recruiting. And I did not want to do that because I was already failing. It wasn't comfortable. It wasn't fun. And I absolutely didn't want to do it. But I was coachable. And I simply said, okay, I'll do it. ครับแล้วสิ่งที่ท้าทายที่เธอให้ผมทำก็คือให้แนะนำคนให้มากขึ้นนะครับ ก็คือสปอนเซอร์ให้มากขึ้น และเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากทำมากที่สุด เพราะว่าผมกลัวล้มเหลวและสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่สนุกเลยทีเดียวนะครับแต่เพราะอะไรครับที่ผมทำเพราะผมเป็นคนที่สอนได้นะครับแล้วก็บอกว่าผมจะทำ And I can tell you, doing that one thing that she challenged, being humble, being coachable, and doing just that one thing that she asked me to do changed my entire network marketing history. I am here today as a Master Pro 10 because I did that one thing that she challenged me to do. ครับต้องบอกว่าหนึ่งสิ่งที่เธอขอและก็ท้าทายผมในวันนั้นเนี่ยทำให้ผมเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในชีวิตของผมและด้วยความที่ผมเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและเป็นคนที่สอนได้ทำให้ผมเนี่ยได้มายืนอยู่ที่นี่ด้วยการเป็น Master Pro 10 ในธุรกิจเครือข่ายครับ Be coachable. จงเป็นคนที่สอนได้ครับ Be humble. จงเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัว Find somebody who has what you want and then follow them. Be coached. Do what they do. Follow what they do. Be coachable. ลองหาใครสักคนหนึ่งนะครับที่มีสิ่งที่คุณอยากจะได้คุณต้องการและทำตามที่เขาบอกแล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวและเป็นคนที่สอนได้ Now I want you to imagine this. Let's say that next year, 2021, we have in LifeVantage in the month of March a brand new Master Pro 10 from the country of Thailand.
Let's pretend we have a Master Pro 10 4 months from now in LifeVantage Thailand. ครับลองจินตนาการว่าปีหน้านะครับLifeVantage เดือนมีนาคมเนี่ยจะมี Master Pro 10 คนใหม่ And let's pretend that this new Master Pro 10 is only 22 years old. แล้วลองจินตนาการว่าคนที่เป็น Master Pro 10 คนใหม่นี้เนี่ยอายุเพียงแค่22 ปี And let's pretend that they signed up just 1 year ago. Just 1 year ago. So they went from Pro 0 to Master Pro 10 in just 1 year and 4 months. ครับลองจินตนาการว่า1 ปีที่แล้วเนี่ยคนนี้เพิ่งจะสมัครแล้วเป็นโปร 0 แล้วก้าวจากโปร 0 มาเป็นโปร 10 นะครับในเวลา1 ปีกับ 4 เดือนเท่านั้นเอง And I want you to imagine that their Master Pro 10 commission is bigger than my commission. ครับแล้วก็ลองจินตนาการว่าเงินที่คนนี้ได้รับเนี่ยมากกว่าเงินที่ผมในฐานะที่เป็น Master Pro 10 เนี่ยได้รับซะอีก How do I feel about that person? แล้วผมจะรู้สึกยังไงกับ Master Pro 10 คนใหม่คนนี้ครับ They're younger than me. อายุน้อยกว่าผมอีก They don't have as much life experience as me. ไม่มีประสบการณ์ในชีวิตเท่ากับผมเลย Maybe they've only done network marketing one time. They don't have as much experience as me. ไม่มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายเท่ากับที่ผมมี Am I jealous of them or do I want to learn from them? คุณคิดว่าผมเนี่ยจะอิจฉาเขาหรือผมอยากจะเรียนรู้จากเขาดีครับ I will tell you how I feel. และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าผมมารู้สึกยังไง If they become Master Pro 10 in 1 year and 4 months, and they're only 22 years old, and they're making more money than I am, then I am going to listen to everything they say because I want to learn from them. I am willing to be coachable. I am willing to be taught. Because when you stop learning and you stop being coachable, you stop growing. ครับถ้าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็น Master Pro 10 ได้ภายใน1 ปีกับ 4 เดือนอายุเพียง22 ปีแล้วทำได้เงินได้มากกว่าที่ผมทำได้ผมจะเรียนรู้ทุกสิ่งที่เขาพูดครับผมจะยอมเป็นผู้ที่สอนได้จะต้องเรียนรู้ทุกอย่างที่เขาทำเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดเรียนรู้เมื่อนั้นคุณจะหยุดความก้าวหน้าการเจริญเติบโตครับ Find somebody who has built what you want to build and be coachable by them. Find somebody who has a bigger team than you. Find somebody who is better than you and be humble and be coachable. หาคนที่สร้างธุรกิจอย่างที่คุณอยากจะสร้างเป็นคนที่สอนได้เขามีทีมอย่างที่คุณอยากจะมีเขาดีกว่าที่คุณอยากจะเป็นนะครับแล้วก็ให้เป็นคนที่สอนได้ Number 3. ข้อที่ 3 ครับ Be a workhorse. Be a workhorse. Massive action.
ครับให้เป็นม้าที่ทำงานครับทำงานอย่างหนัก You see, you guys all know that I'm a cowboy and I ride horses, right? I love horses. ครับทุกท่านคงรู้ดีว่าผมเนี่ยเป็นคาวบอยนะครับชอบขี่ม้ามาก But if I'm going to be in the mountains, if I'm going to be on a ranch and I'm going to be herding cows, I can tell you there's one kind of horse that I want. I want to ride a workhorse. ๆครับถ้าผมเนี่ยจะต้องไปบนเขาจะต้องทำงานในฟาร์มจะต้องเลี้ยงวัวจำนวนมากๆม้าที่ผมต้องการเนี่ยก็คือม้าที่ทำงานได้ You see, there are workhorses and there are show horses. Workhorses and show horses. ครับหลายท่านคงทราบดีว่ามันมีม้าอยู่สองประเภทนะครับม้าประเภทที่หนึ่งคือม้าที่ทำงานม้าประเภทที่สองม้าสำหรับโชว์ทำงานโชว์ตัวเท่านั้น You see, the show horse is a horse that you take where everybody wants to come and look at that horse because it's so pretty. ครับม้าสำหรับโชว์เนี่ยก็คือม้าที่มีคนพาไปออกงานต่างๆเพราะว่ามีคนอยากจะดูว่าม้าตัวนี้สวยจังเลย Show horses are beautiful. ม้าสำหรับโชว์เนี่ยมันต้องมีสัดส่วนที่สวยงาม Just looking at them, they just look perfect. And their hair and their skin is combed and shampooed and is massaged, and their mane and their hair and their tail is all taken care of. And the horse stands up straight and sticks its head out and has perfect walking form. When it walks perfectly, and it's a lot of fun to look at. ครับม้าที่โชว์เนี่ยนะครับจะต้องเป็นม้าที่ดูดีนะครับขนก็ดูดีผิวหนังก็ดูดีมีขนคอที่เป็นแผงนะครับมีการดูแลอย่างดีเดินได้ดียืนตรงนะครับเวลาเราดูรู้สึกว่าม้าสง่างามมาก But show horses don't do anything. ๆแต่ม้าสำหรับโชว์เนี่ยจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นครับ They just look pretty. แค่ดูดีเท่านั้นเอง Workhorses. แต่ถ้าเป็นม้าที่ทำงาน Workhorses get dirty. ม้าที่ทำงานเนี่ยจะดูสกปรกครับ Workhorses get sweaty. ม้าที่ทำงานเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีเหงื่อตกตลอด Workhorses climb mountains. ม้าที่ทำงานสามารถปีนบนเขาได้ They cross rivers. ข้ามลำน้ำลำธารได้ All day long. Work. Workhorses get things done. ครับทั้งวันตลอดเวลาม้าที่ทำงานจะทำงานและทำให้งานนั้นสำเร็จลงได้ When it's raining and cold, you get on your workhorse and the workhorse goes to work. It doesn't worry about being pretty. It doesn't worry about having an award or a star or having everybody like to look at it. The workhorses are what you count on so that you can live every single day. Be a workhorse. ไม่ว่าจะวันนั้นฝนตกแดดออกนะครับอากาศหนาวเย็นม้าที่ทำงานเนี่ยจะไม่กังวลเกี่ยวกับความสวยงามของตัวเอง
จะได้รับรางวัลใดๆหรือเปล่ามีคนดูหรือเปล่าแต่มันเชื่อใจได้ว่าม้าตัวนั้นจะทำงานคุณต้องเป็นม้าที่ทำงาน Okay, we're gonna change directions, and I'm gonna talk about something. I'm gonna coach you right now on something that you need to probably change, on something that you need to be doing right now that you're not doing enough of. ครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเรื่องนะครับจากที่ผมเล่าไปทั้งหมดตอนนี้เนี่ยผมจะเป็นโค้ชให้กับทุกคนในที่นี้เพื่อเราจะเปลี่ยนในสิ่งที่เราเคยทำแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามาเริ่มต้นทำ Okay, I'm going to ask you a question. ผมอยากจะถามคำถามทุกคนในห้องนี้ What do you think most of your friends are worried about right now? คำถามก็คือว่าคุณคิดว่าอะไรที่เพื่อนๆของคุณเนี่ยกำลังคิดเกี่ยวกับตัวคุณตอนนี้ What do you think they're worried about and concerned about and thinking about right now? คุณคิดว่าเพื่อนๆของคุณกำลังกังวลเกี่ยวกับตัวเขาเองเนี่ยอะไรบ้างในตอนนี้ Do you think that they are concerned about their health? คุณคิดว่าเขากังวลเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีของเขาหรือเปล่า Do you think that they're concerned about maybe a health problem right now? หรือเขากำลังกังวลเกี่ยวกับสุขภาพที่ไม่ดีของเขาที่เป็นอยู่ตอนนี้ Or maybe, do you think that they're concerned about money? หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าที่เขากำลังกังวลเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของเขาในตอนนี้อยู่ Do you think that maybe they're concerned about having enough this month? หรือกังวลเกี่ยวกับว่าเขาจะมีบางสิ่งบางอย่างเพียงพอหรือเปล่าในเดือนนี้ Do you think that maybe they're concerned about having enough money to buy clothing for their kids this month? หรือกังวลว่าจะมีเงินมากพอที่จะซื้อเสื้อผ้าสำหรับลูกในเดือนนี้หรือเปล่า Do you think that maybe they're concerned about maybe their car just broke down and they're concerned about, I don't have enough money to buy a new car. What are we going to do? หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ากำลังกังวลเกี่ยวกับรถที่เสียอยู่ว่าจะเปลี่ยนรถใหม่แล้วมีเงินไม่พอ Or do you maybe think that they might be concerned and thinking about their job and they're worried because of COVID, because of coronavirus, that maybe they're going to lose their job, or maybe their business is going to fail and they're not going to have enough money just to live next year because this year's been so bad and unpredictable? หรือเขากังวลเกี่ยวกับงานประจำเนื่องจากผลกระทบจากโควิด -19 ว่าเขาอาจจะตกงานหรือแม้แต่มีธุรกิจทำอยู่ธุรกิจนั้นอาจจะไม่ดีและในปีถัดไปเนี่ยไม่มีเงินมากพอที่จะเลี้ยงชีพให้กับตัวเอง Or maybe they're young. I can see a young person. I can see Kamika on here. Hi, Kamika. Maybe there's a young person. Maybe that young person, do you think that maybe they're concerned that they don't want to, or they just graduated from college and there aren't any really good jobs that they're having to go work, at McDonald's or in a parking lot
because there's not a lot of great jobs out there to make enough money? หรือถ้าเป็นคนที่อายุน้อยๆนะครับผมเห็นว่าคุณเขมิกาหรือน้องฟ้าอยู่ในห้องนี้ด้วยอาจจะคิดว่าจบไปแล้วเนี่ยไม่สามารถหางานทำได้จะต้องไปทำงานในร้านฟาสต์ฟู้ดแบบแมคโดนัลด์หรือเปล่าแล้วก็ไม่มีเงินมากพอนะครับ Or maybe we're talking about somebody who's maybe 50 or 60 years old and they don't have enough retirement money to do the things that they want, and so they're really sad about that and they feel like that's a big problem. Do you think that some people be feeling that way? หรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่อายุ50ปี60ปีขึ้นไปที่ไม่มีเงินจากการเกษียณอายุที่มากพอที่จะทำในสิ่งที่อยากจะทำ Okay, I've asked you a lot of questions, right? What are people's needs? What are people thinking right now? ครับผมถามคำถามไปซะเยอะเลยนะครับว่าคนต้องการอะไรคนอยากได้อะไรบ้าง So here's my question to you. และนี่คือคำถามที่ผมอยากจะถามจริงๆ Are people concerned right now about health or about money or about both? Drop it in the chat box. Write this in the chat box. Health, mainly health, or mainly money, or both. Drop it in the chat box. Let's talk about that. ครับคำถามจริงๆก็คืออยากจะถามว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกังวลเป็นหลักเลยเนี่ยกับสุขภาพอย่างเดียวเงินอย่างเดียวหรือทั้งสองอย่างอยากจะให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาครับว่าเขากังวลเงินอย่างเดียวสุขภาพอย่างเดียวหรือกังวลทั้งสองเรื่องไปพร้อมๆกัน Okay. All right. So I'm seeing a lot of people, everybody saying both, right? Both. ผมเห็นว่ามีเกือบทุกคนเลยพิมพ์คำมาว่าทั้งสองอย่างครับ One thought that I have, well, one thing is, wow, this is good for our business. ดูแล้วโอ้มันยอดเยี่ยมแล้วมันตรงกับธุรกิจเราเลยใช่ไหมครับ This is good for our business because we are talking about health and we are talking about money. เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรากำลังคุยกันเรื่องทั้งสุขภาพและทั้งเรื่องเงินด้วยครับ I think that most people have a lot of dreams. ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีความฝันที่มากมาย But when they lose their health, I think they can only think about one dream, and that is to regain their health. ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยสูญเสียสุขภาพที่ดี สิ่งเดียวที่เขายังฝันเหลือความฝันเขาจะเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือทำอย่างไรให้กลับมามีสุขภาพดีได้ So I think there are a lot of people. I think there are some people out there who have lost their health. They really have a health crisis right now. But I don't believe that is most people. ผมเชื่อว่ามีคนจำนวนหนึ่งซึ่งสุขภาพไม่ดีมีวิกฤตทางด้านสุขภาพแต่ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นคนส่วนใหญ่หรอกครับ I think most people don't have a health crisis going on right now. คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีวิกฤตทางด้านสุขภาพ They don't have, a big disease or cancer or, there's not a big health problem that's taking up all of their life.
ก็ไม่ได้มีวิกฤตสุขภาพเช่นเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอะไรที่จะทำให้เขาสุขภาพไม่ดี So I want to ask you this question. For the average person, for the average person, not the person with cancer, not the person with big health problem, but for the average person, which problem do you think they think about more? Which problem do you think they think about more? The health or the money? ครับคำถามที่จะถามเนี่ยอยากจะถามเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคนทั่วไปนะครับเอาเป็นว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปที่ไม่ใช่คนที่เป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับปัญหาอะไรที่เขาคิดถึงมากกว่านะครับระหว่างสุขภาพกับเงินครับ Like when they're in a taxi or when they're laying in bed at night and they're thinking about all of their problems, are they thinking about, man, I need more energy? Or are they thinking about, oh no, I need to make some money? ครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเวลาเรากลับไปเข้านอนเนี่ยครับระหว่างที่ล้มตัวลงนอนกับที่นอนเนี่ยเรานึกถึงปัญหาอะไรครับบางคนอาจจะนึกถึงว่าโอ้ทำยังไงถึงจะมีแรงมากขึ้นถึงจะมีสุขภาพมากขึ้นหรือทำยังไงเราถึงจะหาเงินได้มากขึ้นคิดว่าเป็นแบบไหนครับ Okay, so I'm looking at your answers and you're all saying the same thing, money. ผมดูแล้วเนี่ยนะครับทุกคนจะพูดเสียงเดียวกันว่าเงินครับ Now I have another question for you. ตอนนี้ผมจะมีคำถามอีกหนึ่งคำถาม Tell the truth. ให้ตอบตามความเป็นจริงครับ I want you to think about in Life Vantage, in your business. I want you to answer the question, which thing do you spend more time talking about? The product or the business? Write it in there. Product or business? Which one do you spend more time talking about? ตอนนี้อยากให้ทุกคนตอบคำถามนี้แล้วก็ตอบตามความเป็นจริงนะครับในธุรกิจ Life Vantage ของคุณเนี่ยคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ของธุรกิจของคุณเนี่ยไปในเรื่องของสินค้าหรือไปในเรื่องของธุรกิจครับช่วยตอบในแชทให้ด้วยครับว่าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในธุรกิจของตัวคุณเองในเรื่องอะไรสินค้าหรือธุรกิจครับ Let's see. Now you're all saying the same thing again. Well, not everybody, almost everybody. Not everybody, but 8 out of 10 people, 9 out of 11, 10 out of 12 people said we spend more time talking about the product. ครับตอนนี้ผมเห็นหลายๆคนพิมพ์ในแชทมานะครับว่า8ใน10หรือ9ใน11ไปแล้วเนี่ยนะครับว่าเราใส่ใจกับสินค้ามากกว่าธุรกิจซะอีกเป็นเสียงส่วนใหญ่ในห้องนี้ Now are you thinking what I'm thinking right now? แล้วผมเชื่อว่าคุณกำลังคิดในเรื่องเดียวกับที่ผมคิดอยู่ใช่ไหมครับ We agree that people have both problems, health problems and money problems. We agree on that. ครับเราเห็นด้วยนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาทั้งสองเรื่องในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของการเงิน But we also agree that most of the people's biggest problems or their biggest worries right now today are about money. และเราเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันในห้องนี้ว่าคนส่วนใหญ่กังวลใจในปัจจุบันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากที่สุด And we agree that even though their biggest problem is money, we spend most of our time
talking about the product. แล้วเราเห็นด้วยนะครับว่าแม้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกังวลเรื่องเงินแต่เรายังใช้เวลาของเราไปคุยเรื่องสินค้าอีกใช่ไหมครับ I love it. Pearl says it's wrong. คุณเปิ้ลบอกว่าโอ้มันผิดทางแล้วใช่ไหมเนี่ย Why do we do that? แล้วทำไมเราถึงทำแบบนั้นล่ะครับ Well, I think I have a couple of answers. เดี๋ยวจริงๆแล้วผมมีคำตอบสำหรับทุกคน One of the reasons we talk about product so much is because we have the world's most important health promoting approach, period. That's one reason we talk about it so much. ครับเหตุผลแรกนะครับว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงพูดถึงเรื่องสินค้ามากเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาพที่สำคัญที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้ I think another reason we talk about the product so much is because many of us have our own product story from being on the product for 1 week or 1 month or 1 year, and we want to share it. ครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เรามักใส่ใจกับเรื่องสินค้ามากเพราะว่าเรามีเรื่องราวของแต่ละคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมีผลลัพธ์ที่ดีตั้งแต่1 สัปดาห์แล้วเห็นผล1 เดือนหรือ1 ปีก็แล้วแต่เราอยากเล่าเรื่องเหล่านี้ I believe another reason we talk more about the product is because it's easier to talk about the product. อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราพูดถึงเรื่องสินค้ามากกว่าอย่างอื่นเพราะว่าการพูดเรื่องสินค้ามันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าอย่างอื่น I believe that we are more comfortable with the product because we believe in the product more than we believe that we can be successful in the business. ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเพราะเราเชื่อในเรื่องของสินค้ามากกว่าความเชื่อของการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ Here is the area that I'm going to coach you. และนี่คือส่วนที่ผมจะให้คำแนะนำสำหรับทุกท่าน Yes, ma'am says it's easy to lead with the product, right? It's easy to lead with the product. คุณแหม่มบอกว่ามันง่ายที่จะนำด้วยการเอาสินค้านำก่อน If people's biggest problem is their money, then why are we spending more time talking about the product? ครับถ้าปัญหาส่วนใหญ่ของคนเนี่ยคือปัญหาเรื่องการเงินแล้วทำไมเราถึงใช้เวลาส่วนใหญ่กับเรื่องของสินค้าล่ะครับ We need to change that. เราจำเป็นต้องเปลี่ยนความคิดเหล่านี้ครับ I want to ask you a question. ผมมีอีก1 คำถามที่จะถามทุกคนครับ Why are you here? แล้วทำไมคุณถึงเข้ามาร่วมประชุมที่นี่ครับ Did you come to LifeVantage so that you could sell product, or did you come to LifeVantage so that you could change your life? คุณเข้ามาร่วมธุรกิจ LifeVantage เพราะคุณต้องการที่จะขายสินค้าหรือคุณต้องการเข้ามาร่วมกับ LifeVantage เพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ If you're here to change your life, then you need to change your approach. ถ้าคำตอบคือคุณต้องการเข้ามาร่วมกับ LifeVantage เพื่อเปลี่ยนชีวิตคุณจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจ Yes, Lek, to change our lives. Now, here's the good news.
ครับ If มี you ข่าว want to ดีครับ change your life, ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิต if you want to change your life, you will still talk about the product. We're still going to talk about the product. ครับแม้ว่าเราจะต้องการเข้ามาเปลี่ยนชีวิตแต่เรายังคงต้องพูดคุยเรื่องสินค้าอยู่ดีครับ We're just going to make one small change. สิ่งที่เราจะต้องทำคือเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆครับ We're going to talk more about the business. คือสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มคือเราเพิ่มการพูดเรื่องธุรกิจให้มากขึ้นครับ I don't mean you're going to talk more about the business than the product. I don't care about that. But right now, you're talking about the product here and you're talking about the business here, and you need to just talk more about the business. It is not a question of product or business. It is a question of telling both stories. And most people in our industry do not tell both stories well. ครับอยากจะบอกว่าเราไม่ได้มาเถียงกันเรื่องว่าจะพูดสินค้าหรือธุรกิจแต่เรากำลังบอกว่าพูดทั้งสองอย่างโดยที่ให้ความสำคัญของธุรกิจให้มากขึ้นเท่านั้น Tell the story. ก็คือการบอกเล่าเรื่องราวครับ Tell your story. บอกเล่าเรื่องราวของตัวคุณเอง Tell the product story. บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณ Tell the business story. บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ How do you tell the story? It is 3 parts. 1, 2, 3. การบอกเล่าเรื่องราวจะบอกยังไงง่ายๆครับ1 2 3 Your number 1, your story. อันที่1ก็คือเรื่องของตัวคุณเอง You're simply telling them how your life has changed. คุณเพียงแต่บอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร Before I started LifeVantage, my life was like blah, blah, blah. ก่อนเข้าร่วมธุรกิจ Life Vantage ชีวิตของผมเนี่ยเป็นอย่างไรเล่าไปครับ After I find LifeVantage, my life is like blah, blah, blah. หลังจากเข้าร่วม Life Vantage แล้วชีวิตผมเปลี่ยนไปอย่างไรเล่าเรื่องราวเหล่านั้น Kunum always says that, right? She said blah, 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 right? She always says that when she talks to me. So I'm just going to. คำที่ผมใช้คำว่าบลาเพราะคุณนุ่มชอบใช้คำเหล่านี้ครับผมเลยขออนุญาตยืมมาใช้หน่อย Number 1, your story. Number 2, the product story. ข้อที่1ก็คือเรื่องราวของตัวคุณเองข้อที่2เรื่องราวของสินค้า How the products work. How the products can help them. ครับสินค้าเนี่ยได้ผลดีอย่างไรและมันทำงานอย่างไรแล้วก็ช่วยคนได้อย่างไร And I am not talking about keep one. แล้วผมก็จะไม่พูดว่าไอ้คีปวันกับเนิร์ฟทูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับปล่อยให้ดร.ซันนี่พูดไปคนเดียวก็แล้วกัน Number 2, product story. Number 3, business story. ข้อที่3ก็คือเรื่องของธุรกิจครับ You teach them and show them how to make money. คุณสอนเขาแล้วก็แสดงให้เขาดูว่าทำเงินได้อย่างไรในธุรกิจนี้ Let me tell you a story. มีอีก1เรื่องที่จะเล่าให้ฟัง I'm 26 years old.
ผมอายุ26 ปี 26? No, yeah, I'm 26 years old. 26 years old. And I get a call from a friend one day. ตอนนั้นอายุ26 ปีแล้วก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน Seth, I'm so excited about starting my network marketing business. I want to tell you about it. ครับเขาโทรมาบอกว่าโอ้เซธผมเนี่ยตื่นเต้นกับธุรกิจเครือข่ายวันนี้อยากเล่าให้คุณฟัง I'm like, oh no. ผมก็บอกว่าอ้ออีกแล้วเหรอ We're on the phone. And he ตอนนั้น keeps ผม on รับ talking สา to ย me. เขาก็เล่าทั้งหมดให้ผมฟัง 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, blah, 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 blah. เขาโทรมา5 นาทีก็ยังคุยอยู่10 นาที15 นาที20 นาทียังบลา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 พูดไปเรื่อยๆครับ I am not interested. ผมไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาพูดเลยครับ I don't want to do it. ผมไม่ได้อยากทำธุรกิจ I want to say no. ผมอยากจะปฏิเสธเขาในตอนนั้น But he asks me, แต่เขาถาม can ผ we ม meet together? เขาถามผมว่าเรามาเจอกันได้ไหมครับเซธ Okay. ผมถอนหายใจแล้วผมก็บอกว่าได้ตกลง We meet at my offices. ก็เรามาเจอกันที่ออฟฟิศของผม He brings a friend that I don't know. เขาพาเพื่อนของเขาซึ่งผมไม่รู้จัก Just like you bring a friend that your friends don't know. เหมือนคุณพาเพื่อนของคุณไปรู้จักกับเพื่อนที่เขาไม่รู้จักกับเพื่อนของคุณ And I say to them, okay, I'm really busy. You แล้วผม have ก็บอก 30 minutes. 30 minutes and that's it. ครับแล้วผมก็บอกว่าโอเคผมมีเวลาอยู่30 นาทีเท่านั้นนะผมยุ่งมาก And they give me the story. และเขาทำหน้าที่เล่าเรื่องราวของเขา They tell me their story, เล่าเรื่องราวของตัวเขาเอง the product story, เรื่องราวของสินค้า and the business story. และเรื่องราวของธุรกิจ They tell me how this is working for them, how the products can work for me, and how to make money. เขาเล่าเรื่องว่าสินค้าเนี่ยได้ผลกับเขาอย่างไรสินค้าจะช่วยแก้ปัญหาผมอย่างไรแล้วก็จะทำเงินได้อย่างไร And as I'm listening to the story, at first I'm thinking, I'm not so interested. ครับตอนแรกที่ผมฟังแรกๆผมก็ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ยังคิ้วขมวดคิ้วอยู่เลยครับ But as they go from their story to the product story, I think, those products are kind of interesting. ในระหว่างที่เขาเปลี่ยนเรื่องจากตัวเองมาสู่เรื่องของสินค้าผมก็รู้สึกว่าสินค้าน่าสนใจครับ And as they go from the product story to the business story, I start to think, this is kind of interesting. ในระหว่างที่เขาเปลี่ยนเรื่องจากตัวสินค้ามาสู่เรื่องธุรกิจผมก็บอกมันน่าสนใจมากขึ้น And in the business story, as they're showing me how to make money, ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจเขาบอกผมว่าวิธีที่จะทำเงินในธุรกิจเนี่ยทำอย่างไร maybe like they show me every bonus that they have. I'm learning how to make money.
จะเป็นรายได้แต่ละอย่างแล้วก็วิธีการสร้างรายได้สำหรับผมเนี่ยทำยังไง Smart Start bonus. เริ่มที่ Smart Start Bonus Oh. Launch bonus. Launch Bonus ต่อไปอีก Royalty commission. มี Royalty Commission ด้วย Generational matching bonus. มีรายได้ที่เราเรียกว่ารายได้ Matching Bonus Elite bonus pool. Ha! โอ้มีรายได้ระดับโปรเจกต์ขึ้นไปโอ้สุดยอดเลย And I really went from zero to from no interest to wow as they told me the 3 stories. ครับผมเริ่มต้นจาก0ก็คือไม่สนใจเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งรู้สึกว่าว้าวมันดีมากเลยจาก3อย่างที่เขาเล่ามา What would have happened? What would have happened if they would have stopped at the business? Or what would have happened if they didn't show me how to make money with every different bonus? What if they would have just said, oh yeah, these are the great products and you can make money too. We're making money. It's fun. What if they wouldn't have told me the business story? ถ้าเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดเขาหยุดไม่พูดเรื่องราวของธุรกิจเขาอาจจะบอกว่าสินค้าเนี่ยดีนะมีโอกาสทำธุรกิจได้แล้วไม่เล่าเรื่องราวว่าการทำเงินในแต่ละโบนัสทำอย่างไรไม่ได้เล่าให้ผมฟัง Maybe I wouldn't be here today. อาจจะเป็นไปได้ว่าวันนี้จะไม่มีผมอยู่ในธุรกิจนี้ครับ I wouldn't be Master Pro 10. ผมจะไม่มีโอกาสได้เป็น Master Pro 10 Maybe you wouldn't be here either because we're in the same family. แล้วก็สุดท้ายทุกคนในห้องนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในห้องนี้เพราะว่าอะไรทุกคนอยู่ในองค์กรของผมครับ If they don't do their job, I don't come. If I don't come do my job, you're not here. If you don't do your job this month, maybe someone else, maybe 10 people, maybe 1,000 people, maybe 1,000,000 people don't change their lives because you don't talk about the business. และถ้าผมไม่ทำหน้าที่นะครับแล้วก็ไม่มาที่นี่วันนี้คุณไม่มีโอกาสอยู่ในธุรกิจนี้และคุณไม่ทำหน้าที่ของคุณในการที่จะไปบอกเล่าเรื่องราวอาจจะมีคน10 คนอาจจะมีคน1,000 คนอาจจะมีล้านคนที่ไม่มีโอกาสได้ทำธุรกิจนี้ Tell the story. ออกไปเล่าเรื่องราวครับ Your story, product story, business story. เรื่องราวของตัวคุณเองเรื่องราวของสินค้าเรื่องราวของธุรกิจ How you have changed your life, how the product can change their life, and how they can make money. คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างไรสินค้าเปลี่ยนแปลงเขาอย่างไรแล้วก็เขาจะทำเงินได้อย่างไร Okay, so I'm going to close up. We're done. We're basically done. I'm going to give you five no's, 5 do nots. Do not do these 5 things. ครับตอนนี้จริงๆผมจะจบนะครับแต่อยากจะให้หัวข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำ5 อย่าง I'll call these the 5 mistakes. เป็นความผิดพลาด5 อย่าง Mistake number 1. ความผิดพลาดข้อที่ Not believing that you can do the business. Mistake number 1. Not believing that you can do the business.
ความไม่เชื่อว่าคุณเนี่ยจะสามารถทำธุรกิจนี้ได้ Mistake number 2. ความผิดพลาดข้อที่ Not making the decision to win in the business. Number 2, not making the decision to win in your business. 2ก็คือข้อที่2ก็คือการที่คุณไม่ตัดสินใจที่จะเอาชัยชนะในธุรกิจนี้ให้ได้ Number 3, mistake number 3. ความผิดพลาดข้อที่ Not understanding the power and beauty of network marketing. Not understanding the power and beauty of network marketing. ความไม่เข้าใจในพลังและความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย Number 4, not understanding how LifeVantage compensation works. Not understanding the comp plan. ความไม่เข้าใจแผนการจ่ายรายได้ของ LifeVantage. And number 5, และข้อที่ not talking about the business every single day, every single meeting. Number 5, not talking about the business story every single day. ข้อที่ 5ก็คือไม่พูดคุยหรือไม่ทำธุรกิจ LifeVantage ทุกวัน Okay, that's it. That is our Success Masters training for the day. We have talked about what you need to do to be a successful CEO, and I've given you some coaching on how you need to talk more about the business than you've been doing. ครับวันนี้ก็ได้สิ้นสุดการประชุมนะครับหรือการบรรยายในเรื่องของการสร้างความสำเร็จในธุรกิจที่คุณเป็นเจ้าของหรือว่า CEO และการโค้ชที่ผมได้ให้ข้อมูลไป Now I'm going to give you a challenge. ถึงตอนนี้ผมกำลังจะท้าทายทุกท่านในห้องนี้ Because coaches challenge their players. เพราะว่าการเป็นโค้ชเนี่ยก็คือการที่ท้าทายผู้เล่น And if you want to be more successful, then you have to accept the challenge that I'm going to give you. และถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จที่มากขึ้นคุณจะต้องยอมรับความท้าทายครับ Here's the challenge. นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะท้าทาย See, you need to be doing more presentations. You need to tell more. What is happening too often is that we rely on somebody else to tell the story, right? You need to share the story with more people, okay? The whole story. So here's the challenge. Go ahead, Dr. Sunny. ครับสิ่งที่ผมจะท้าทายทุกคนก็คือว่าคุณทุกคนเนี่ยนะครับให้แบ่งปันข้อมูลไปครั้งนะครับเรามักจะให้คนอื่นหรืออาศัยคนอื่นให้ออกไปทำ So today is November 13th. I'm going to give you 10 days. Okay? 10 days. ครับวันนี้วันที่13 And แต่ what ใน I'm เมือง going to ไทย invite จะ you เป็น to วันที่ do 14นะครับผมให้เวลา10 วัน 10 days. Your challenge is to tell the whole story. The whole story. Your story, product story, business story. Okay? You are going to tell it to 10 different people. ครับใน10 วันนี้ Okay. นะครับสิ่งที่ท้าทายก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเล่าเรื่องราวหรือแบ่ง
ปันเรื่องราวให้ครบทั้ง3แบบนะครับให้กับคน10 คน 10 different people, okay? 10 คนที่แตกต่างกัน That is the call to action. นั่นคือสิ่งที่ผมจะ Now ให้คุณได้ลงมือทำวันนี้ What you're going to do is when I want, and you need to write the names down of the 10 people that you give that presentation to, okay? ผ You ม need อยา to กให้ write คุ their ณเขียน names down. ชื่อลงไปด้วยนะครับว่าคุณไปเล่าเรื่องราวให้คน10 คนเนี่ยมีใครบ้าง And then you need to give that to Kunum, you know, or we'll decide, give it to Kunum or we'll give it to North or something, but we're gonna collect those. You're gonna report, I did it. And when you do it, you're gonna give that to us and report. ครับสิ่งที่คุณทำเนี่ยก็คือเขียนชื่อแล้วให้นำส่งที่คุณนุ่มหรือคุณน็อตนะครับ And what we're gonna do 11 days. So in a week and a half after the 10 days, I'm gonna look at everybody who did 10. Okay? ครับใน11 วันหลังจากนี้นะครับหรือประมาณ1 สัปดาห์ครึ่งเนี่ยผมจะดูรายชื่อคนที่ทำได้ตั้งแต่10 คนขึ้นไป And we're gonna give away some prizes, okay, to the people who did this. So we're gonna have some CEO shirts, okay? เราจะมีรางวัล that we'll be giving away. We're gonna have some hats that we're gonna give away. มีหมวกครับ There's gonna be some US product that we give away. แล้วจะมีสินค้าที่จากอเมริกาให้กับคนที่ทำได้ด้วยครับ All right. And if at least 10 people complete the challenge, then we're also going to give away some cash prizes, right? Maybe I don't know, like 10,000 baht, okay? และถ้ามีคนทำได้เกิน10 คนขึ้นไปนะครับเราจะมีรางวัลที่เป็นเงินสดๆให้ด้วยอย่างน้อยเนี่ย 10,000 บาทครับ So we're gonna have a drawing. We're gonna have a drawing, but in order for you to have your name in the drawing, you have to complete and tell the whole story to 10 different people, okay, who are not in the business. All right, 10 people who are not in the business. This is recruiting for you, okay? Submit those. We've got hats, shirts, and product, and 10,000 baht. และกรณีที่คุณจะมีสิทธิ์ในการจับฉลากได้รับรางวัลเนี่ยนะครับคุณจะต้องบอกเล่าเรื่องราวอย่างน้อย10 คนไม่ใช่คนที่สมัครแล้วนะครับเป็นคนใหม่นี่คือการที่เราจะต้องไปแนะนำคนใหม่เท่านั้นแล้วก็จะได้รับรางวัลที่ผมว่าไว้ก็คือทั้งหมวกทั้งเสื้อและเงินสด 10,000 บาท So I want to know how many of you are going to do this. If you're going to มีใคร do จะ this, ร่วมโครงการนี้บ้างครับ if you're going to accept the challenge, I want you to drop the word yes. Yes. อยากให้พิมพ์คำว่า yes นะครับในแชทนะครับมีใครจะเข้าร่วมโครงการนี้ให้พิมพ์คำว่า Okay, I see. I'm Jantira, Pearl, จันทิรา Kemika, คุณเพร์ลนะครับ Jukjik, Tanawan, Pawana, Chpat, ภาวนา Dr. Sunny, Malareed, Patipong, Coach. I see a lot of yeses, and I'm totally butchering the names. I know. โอเคผมอ่านชื่อเพี้ยนไปบ้างนั้นเนี่ย All right. You are the CEOs. You are the CEO who's going to make the decision to change your life. Nobody else is going to do it. That's why you got to be hungry, be humble, and be a workhorse. I love you so much. Sabaidi, sawadikap. Let's go. Go, สวัสดีครับอยากให้ทุกคนมีความกระหายนะครับอ่อนน้อมถ่อมตัวแล้วก็เป็นม้าที่ทำงานครับขอบคุณมากครับออกไปทำงานครับ Thank you